พักหนุนเปลี่ยนกับผู้ที่ดีขอทาขนาดนี้เม็ดเลียดลูกขี้เม็ดเลียดลูกขี้เม็ดเลียดลูกจ้ามันนกแม่นกเสือกไม่แฮมหมุนสักแกจังไดมึงจะจังสิไปได้บักข้าวโอ้ยมันงานแข่งนี่แพ้เขาได้ครับนี่มันงานแข่งนี่แพ้เหตุผลที่สิแพ้นี่ก็คือหางหลุดครับ